สมัยก่อนที่จะมีนอตเกตอ่ะดนตรีเพื่อนๆกันเนี่ยเล่นดนตรีอยู่ที่ถนนคนเดินมาหลายปีมากผมว่ามีเกิน7 ปีอ่ะที่ทุกวันอาทิตย์เราจะต้องไปเล่นถนนคนเดินผมว่าพื้นที่เป็นจุดแรกที่สำคัญเหมือนปลูกต้นไม้อ่ะเราจะปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่แต่ว่าที่ดินเราเล็กมากเลยเราก็ได้ปลูกแต่ในกระถางต้นไม้มันก็จะเล็กๆนี่แต่ถ้ามีพื้นที่กว้างใหญ่มากขึ้นเนี่ยมันก็จะเปิดโอกาสให้สร้างความหลากหลายสมมุติว่าเรามีห้องเล็กๆแต่ว่าเรามีแจมเซสชั่นมันก็เปิดโอกาสให้คนจำนวนมากที่เราไม่ได้รู้จักกันthis is the time is open for everybody นะครับ in any kind of music any kind of style จุดเนี้ยมันก็จะทำให้เกิดการทำความรู้จักเกิดการแลกเปลี่ยนเกิดการถ่ายเทองค์ความรู้ information อันนี้อันดับหนึ่งคือพื้นที่อันดับที่2ก็คือว่าไอ้ ecosystem ของเมืองทั้งหมดนะครับเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นเมืองที่โอ้โหมี expat เยอะมี digital nomad เป็น international มีสนามบินนะที่เป็นนานาชาติผมก็คิดว่าเป็นเมืองใหญ่ทั้งภาคเหนือใครก็ต้องมาเรียกว่ามาแวะเชียงใหม่ก่อนที่จะไปในภูมิภาคอาจจะแวะไปทางตอนใต้ของจีนเวียดนามหรือลาวอะไรก็แล้วแต่เชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นมีอีโคซิสเต็มที่ดีสวัสดีครับผมชื่อเต่านะครับวารินทาทันเป็นเจ้าของร้าน Moment Sotis Jazz Club ส่วนตัวก็เล่นดนตรีด้วยเล่นดับเบิลเบสครับคือผมเป็นคนเชียงใหม่แล้วก็ไปเรียนปริญญาตรีกับปริญญาโทที่กรุงเทพแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมาประมาณ13 ปีแล้วก็รู้สึกว่าอิ่มตัวละก็เลยอยากจะกลับบ้านตอนผมอยู่กรุงเทพเนี่ยนักดนตรีเยอะมากแล้วก็เรามี3 มหาลัยที่แข็งแรงมากๆในดนตรีแจ๊สอย่างเงี้ยเขาผลิตนักดนตรีแจ๊สมาปีหนึ่งก็จบการศึกษามาเยอะก็มีเด็กรุ่นใหม่เยอะส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยมันดูเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าวงเยอะจริงสถานที่เล่นเยอะจริงแต่ว่าถ้าเกิดเราสังเกตดูมันก็แค่หน้าตาเดิมๆซ้ำๆเดิมถ้าเกิดวันไหนมีใครลาใครอะไรก็จะหาคนแทนยากคิดว่าน่าจะเป็น the fact ที่ว่าคนค่อนข้างจะ open ให้คนเข้ามาแจมค่ะจะไม่เหมือนแต่ก็ทางส่วนตัวยังไม่เคยไปที่อื่นแต่ว่าเขาก็พูดต่อๆกันว่าถ้าไปที่อื่นเนี่ยเขาจะ circle เขาจะ small มากแล้วเขาจะไม่ค่อย allow คนอื่นให้เข้ามาแจมเท่าไหร่แต่ว่าที่นี่เราค่อนข้างจะ free ก็เรื่องซ้อมหลักๆไม่ค่อยซ้อมครับไม่ค่อยซ้อมด้วยกันนะครับเพราะว่า100 ชิ้นแล้วก็เน้นการสื่อสารกันอย่างการขึ้นเพลงการจบเพลงบางทีก็สื่อสารไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่แต่ว่าคนดูไม่รู้ครับ เพราะว่าเรามืออาชีพเราหน้านิ่งฮะแต่ไม่ค่อยหลุดกันเท่าไหร่เพราะว่าเราก็มืออาชีพเหมือนกันการนัดซ้อมดนตรีด้วยกันเนี่ยบางครั้งมันเป็นเรื่องใหญ่นะดังนั้นวิธีการก็คือเราก็ต้องไปทำการบ้านของตัวเองมาอะไรเงี้ยอาจจะแบบอย่างผมก็ต้องแกะเพลงมาท่องจำเพลงมาแล้วก็ท่องจำท่อนท่องจำคอร์ดท่องจำประโยคที่ต้องเติมอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งว่าท่องจำโซโล่เราสำคัญที่สุดคือเราต้องทำยังไงให้เราตัดสินใจว่าเราจะวางทุกอย่างลงแล้วสนุกแค่กับเนี่ยชั่วโมงเนี้ยไม่ต้องคิดว่าเพลงถัดไปจะร้องอะไรหรืออะไรด้วยซ้ำอยู่กับเพลงเนี่ยให้จนจบแล้วเราจะสนุกกับเพลงนี้ได้ยังไงบ้าง
I'm pretty, don't know how to respond. I tell him that he's pretty too. Can I say that? Don't have a clue. With every passing moment. ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นว่าด้วยความง่ายของเมืองมีพื้นที่ทางศิลปะและดนตรีที่หลากหลายในเชียงใหม่บางทีแบบผมชอบดนตรีแจ๊สก็จริงอะแต่ความจริงอะผมก็ยังสนใจเรื่องอาร์ตเรื่อง culture เรื่อง spiritual ผมว่าเชียงใหม่ก็เป็นพื้นที่ที่ความหลากหลายแล้วนี่มันช่วย support spirit ของดนตรีแจ๊สอะแล้วก็ดนตรีแจ๊สมันหมายถึงการพูดคุย interact เป็น emotion ก็ค่อนข้างเยอะผมคิดว่าแบบเชียงใหม่หลากหลายมากขึ้นเยอะนะครับมีดนตรีที่เหมือนท่าแพอีสอ่ะเขาก็ develop มีดนตรีหลากหลายที่บางทีผมก็มันไปไกลอ่ะเป็น world music มีดนตรีจากหลากหลายประเทศอย่างมโหรีก็มีดนตรีพื้นบ้านก็ไม่ได้มีทุกเบรกแต่ว่าผมคิดว่าในทุกๆวันนะมันจะมีดนตรีที่แบบผมนึกไม่ถึงเครื่องดนตรีที่ผมบางทีนึกไม่ออกว่าที่ดนตรีแบบนี้แล้วมันใกล้อ่ะอินเทอร์เน็ตอ่ะแบบว่ามันทำให้เราเห็นเทคนิคมันทำให้เราเห็นอารมณ์ผมว่าน่าสนใจแล้วก็เมโลชิพอ่ะผมว่าเขาก็พยายาม develop เรื่องแจ๊สซีนที่มันเป็นสแตนดาร์ดที่เป็นโมเดิร์นแจ๊สเป็นฮาร์ดร็อกมากขึ้นมีการเขียนเพลงให้นักดนตรีแบบแต่งเพลงมาเล่นทำเซตลิสต์ที่มันแปลกๆผมรู้สึกว่าคนพยายามจะหาอะไรใหม่ๆมากขึ้นผสมผสานมากขึ้นนะครับ สำหรับดนตรีของที่เนี่ยก็จะมีทั้งแจ๊สแล้วก็ไม่แจ๊สเนาะแล้วก็แจ๊สเนี่ยเราก็แตกแขนงออกไปเป็นแบบหลายแนวอีกเพราะแจ๊สเราก็มีหลายแบบในโลกนี้เนาะมีทั้งสแตนดาร์ดทั้งโมเดิร์นแจ๊สทั้งคอนเทมพอรารีทั้งสมูทแจ๊สแจ๊สร็อกยังมีเลยอะไรเงี้ยเนาะก็เราก็พยายามจัดสรรให้มันไม่ซ้ำกันในแต่ละวันคนจะได้ไม่เบื่ออะไรเงี้ยครับก็มีทั้งฟังง่ายฟังยากมีทั้งแบบเข้มข้นไปเลยแบบสเวตเฮดไปเลยก็ถามว่ามันคือคนส่วนใหญ่ก็จะชอบฟังที่แจ๊สที่ฟังง่ายอยู่แล้วแต่ว่าเราคิดว่ามันจำเป็นต้องมีแจ๊สที่ฟังยากบ้างเพื่อจะให้เป็นทางเลือกแล้วก็นำเสนอในสิ่งที่ต่างออกไปบ้างบางทีเขาจะมีแบบ free improvisation เข้าไปใน art exhibition ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน improvise แล้วก็ paint เพราะว่าเชียงใหม่มันจะมีลีลาของดนตรีแจ๊สอีกสายหนึ่งเหมือนกัน personally คนเชียงใหม่เป็นคนชิลอ่ะคนเชียงใหม่ไม่ค่อยรีบคนเชียงใหม่ชิลกว่ากรุงเทพเยอะเราไม่ค่อยต้องรีบไปทำอะไรกว่าจะเดินทางเลยรีบใช้เวลาน้อยกว่าเยอะมากน่าจะเชฟทำให้เรามีความชิลที่คล้ายกันแล้วพอใครผิดพลาดหรืออะไรมันก็ไม่รู้นะในส่วนตัวหนูจะผมมอง ไม่เป็นเรื่องใหญ่ วงน็อตเกตด้วยซ้ำแนวดนตรีของน็อตเกตค่อนข้างมีอิทธิพลอย่างแนวที่เล่นอยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าพูดในเทคนิคแล้วมันมีอยู่มันคอร์ด2 คอร์ดอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยโซโล่ยาวๆชิลๆมีเวลาไม่ต้องเรียกไงไม่ต้องโชว์อะไรมากแต่ว่าต้องสนุกต้องมี energy เราเคยไปแข่งครับ แล้วก็กรรมการหลายคนทั้งประเทศไทยทั้งต่างประเทศนะครับเขาก็จะชอบพูดประมาณว่าโอ้ยูแบบเชียงใหม่ซาวมากเลย เราก็เลยแบบไปเริ่มหาครับว่าเฮ้ยเชียงใหม่ซาวคืออะไรแบบคือก็บอกงี้ครับนักดนตรีเชียงใหม่ไม่ใช่เป็นคนที่มีสกิลที่เก่งระดับโลกขนาดนั้นแต่ว่าความมิวสิคอลของเชียงใหม่นะครับไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่ว่าแบบเรารู้สึกเยอะกว่าคนกรุงเทพอาจจะเพราะว่าอย่างที่บอกครับนักดนตรีเชียงใหม่มันเลือกแนวที่จะเล่นได้น้อยมากเพราะฉะนั้นสมมุติเราชอบเมทัลเราก็อาจจะต้องมาเล่นป๊อปเราชอบคลาสสิกเราก็ต้องมาเล่นแจ๊สเราต้องเล่นได้หลากหลายช่องมากเลยอะไรเราสนุกกับการเล่นดนตรีโดยที่เราไม่แคร์ว่า
มันเป็นช่องอะไรเป็นแนวอะไรแต่ว่าคือเราก็ต้องศึกษาแหละครับเราก็ต้องศึกษาว่าท็อปเล่นยังไงแจ๊สเล่นยังไงแบบมีมารยาทในการเล่นของแต่ละแนวยังไงอะไรเงี้ยคลาสสิกควรจะเล่นยังไงแบบสำเนียงเขาเป็นยังไง แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเสน่ห์ของเชียงใหม่มากๆเพราะว่าร้านแจ๊สของในเชียงใหม่เนี่ยเจ้าของร้านรู้จักกันหมดเลยแล้วก็เราทำงานเป็นทีมคืออยากจะวกไปเรื่องแจ๊สเฟสติวัลก่อนเนาะแจ๊สเฟสติวัลที่จะจัดขึ้นทุกๆธันวาคมชื่อว่าเชียงใหม่สตรีทแจ๊สเฟสติวัลมีคำว่าสตรีทมาด้วยเพราะว่าเราอยากให้เข้าถึงง่ายเราไม่อยากให้มันแบบดูไฮเลเวลจนเกินไปอะไรเงี้ยก็เพราะเสน่ห์ของเชียงใหม่มันต้องเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายอยู่แล้วเนาะก็มันเกิดขึ้นจากเจ้าของร้านแจ๊สนี่แหละเพราะเราที่เนี่ยเราสนับสนุนกันเนาะเราไม่ได้แบบแข่งขันกันเราทำทุกอย่างให้เมืองมันดีขึ้นให้แจ๊สซีนมันดีขึ้นเพราะเราก็เล็งเห็นว่าเราควรจะมีเชียงใหม่แจ๊สเฟสติวัลเป็นของตัวเองปีละครั้งเพื่อยกระดับเมืองขึ้นผมกับพี่ปอเนี่ยเราสนิทกันมากเป็นรุ่นพี่นักดนตรีที่ผมเคารพมากแล้วก็พอผมกลับมาแกก็ชวนทำแจ๊สเฟสติวัลก็ตกลงนะตอนนั้นเลยแล้วก็โทรหาอีก2 ร้านแล้วทุกคนก็ร่วมมือกันแป๊บเดียวเลยคือเหมือนแบบแจ๊สเฟสติวัลมันเกิดขึ้นภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะมันง่ายมากเลยเพราะทุกคนเห็นตรงกันว่าอยากทำแล้วก็อยากทำให้เมืองนี้มันดีขึ้นถ้าเกิดว่าไม่ได้มา experience สิ่งเหล่านี้ออฟไลน์ใน culture ของมันจริงๆในเชียงใหม่อ่ะคนทั่วโลกหรือว่าเพื่อนๆที่อื่นจะไม่มีทางได้รู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันควรจะถูกเรคคอร์ดไปใน history ของโลกนี้บ้างอะไรเงี้ยก็เลยสร้างสิ่งที่เรียกว่า tempo wave ขึ้นมาคอนเซ็ปต์มันอยู่ที่ว่าคนเราอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นนักดนตรีก็ได้แต่ว่าเราสามารถแท็บได้เคาะจังหวะตามได้หมายความว่าเราก็จะสามารถ experience ดนตรีได้เหมือนกันไม่ว่าใครก็สามารถนะคะเป็น music media ที่เป็น slow media ที่เราจะทำงานกับ old และ new form ของ media คือเราจะผลิตคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับดนตรีเนาะโดยที่เราเบสออกจากเชียงใหม่เราอยากจะสื่อสารพูดเชียงใหม่ on the map แอสเมืองดนตรีให้ชาวโลกได้รับรู้ คิดว่าเป็นที่บรรยากาศของร้านบรรยากาศของไวท์ของความเชียงใหม่ของไวท์ของอากาศอย่างดนตรีก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าวงดีที่เชียงใหม่ไปเล่นที่อื่นก็ไม่เหมือนกันต้องมาดูที่เชียงใหม่โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวที่ว่าทุกคนชอบที่จะกินเบียร์ด้วยกันและนักดนตรีก็จะสนิทกันมากขึ้นไทยแล้วก็มีอีเวนต์มีอะไรสนุกสนานเหมือนอารมณ์มันเหมือนผมขี้โกงอ่ะคือผมไม่ต้องไปเมืองนอกแต่คือคนจากทั่วโลกเขามาหาเราแทนที่เราจะต้องหาเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้ประสบการณ์จากบางส่วนจากทั่วโลกนะที่อยู่กับเราที่นี่เพราะเรารู้ว่าพอเราไปเดินทางเนี่ยเราอยากจะไปหาประสบการณ์ดนตรีไปแลกเปลี่ยนไปเล่นจริงๆเนี่ยโหยากมากนะมันไม่ง่ายที่จะมีช่วงเวลาแบบนั้นร้านแจ๊สหลายๆร้านมันก็โอ้โหราคาสูงนะแจมเซสชั่นก็มันมีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ผิดนะมันเป็นการพูดถึงเรื่องการทำ business แต่ว่าด้วยต้นทุนทรัพยากรของเมืองที่เรามีเนี่ยเราไม่ได้มีโครงสร้างเศรษฐกิจขนาดใหญ่เหมือนโตเกียวนิวยอร์กอะไรเงี้ยผมว่าการที่เราจะมาเจอกันมาแจมกันมันช่วยเรื่องของการเปิดพื้นที่นั่นแหละเรื่องการศึกษาเรื่องของการสร้างคนใหม่ๆขึ้นมาแต่เซสชั่นน็อตเด็ดมันไม่ได้เกี่ยวกับแจ๊สแบบอะไรก็ได้คุณจะร้องเพี้ยนผิดคีย์ไม่เพี้ยนมันไม่เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวกับว่าคุณอยากจะจิตวิญญาณของคุณอยากจะ On the very end, y'all know